เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงหมายถึงเกลียดตัวเขาแต่อยากได้ผลประโยชน์จากเขาที่มาของสำนวนนี้มาจากในสมัยโบราณจะรังเกียจตัวเหี้ยแต่ไข่ของมันจะนำมาประกอบอาหารซึ่งมีรสชาติอร่อยมากบางคนเกลียดปลาไหลในรูปร่างของมันที่ยาวเหมือนกับงูหน้าขยักขยแงแต่เมื่อเอามาแกงน้ำแกงมีรสชาติดีกลิ่นหอมก็จึงกินน้ำแกงนั้นแต่ไม่กินเนื้อปลาไหลที่อยู่ในแกงนั้นจึงเป็นที่มาของเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงคำนวณนี้ใช้เปรียบเปยคนที่มีลักษณะเกลียดคนบางคนแต่ก็ยังอยากได้ผลประโยชน์จากคนคนนั้นอยู่เช่นปากบอกว่าไม่ชอบเขาแต่เมื่อเขาเอาของมาให้ก็รับไว้แบบนี้เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง